ซะด้วยโอ้โอ้พี่มือมีด
line.นี่เนื้อนิ่มเว้ยเดี๋ยวพอส่งให้เลยลองเนี่ยนิ่มแล้วตอนนะเดี๋ยวพอนี่นะฮะมันนิ่มดอมแบบแตกๆเลย พี่อ่ะต้องลองให้เขาลองต้องโชว์ฝีมือไม่มีเลือดด้วย ฮะอะไรของมึงเนี่ยก็คือไปนะ